สวัสดีค่ะคลิปนี้น่าจะมาแชร์เรื่องเมื่อถูกปฏิเสธเข้าเมืองแล้วใครเป็นคนจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินนะคะหลังจากที่ได้เผยแพร่แชร์ประสบการณ์ถูกปฏิเสธเข้าอเมริกานะคะเมื่อปลายปี 2019 แล้วเนี่ยก็มีข้อความคำถามมากมายนะคะทั้งที่ฝากไว้ในช่อง YouTube และ Inbox เข้ามาถามเป็นการส่วนตัวนะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่ถูกปฏิเสธเข้าเมืองที่หน้าด่านนั้นน่ะก็จะต้องกลับประเทศของตนโดยเที่ยวบินล่าสุดนะคะก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคนที่ถูกส่งกลับเนี่ยมี2กรณีนะคะหนึ่งก็คือถูกปฏิเสธที่หน้าด่านกับคนเข้าเมืองนะส่วน2คือคนที่ถูกเนรเทศออกจากประเทศนะคะความแตกต่างของ2กรณีนี้เนี่ยข้อ1คือยังไม่ได้เข้าไปในประเทศนะคะส่วน2ก็คือว่าเข้าไปในประเทศอย่างถูกต้องแล้วและถูกจับได้นะคะหรือมีการทำความผิดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ทางการเขาประกาศไว้นะคะแล้วให้ออกจากประเทศนะคะส่วนคลิปนี้เราจะมาเน้นพูดในกรณีที่ถูกปฏิเสธเข้าเมืองที่หน้าด่านนะคะทีนี้พอดีมีคนถามมานะคะก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะอ้างอิงตามคู่มือการออกตั๋วที่กำหนดโดยสมาคมขนส่งสินค้าทางอากาศระหว่างประเทศเนี่ยหรือ International Air Transport Association นะคะเขาจะมีตัวย่อคือ IATA นะคะในคู่มือของเขาเนี่ยข้อ 2.23.13 นะคะจะมีพูดถึงว่ากรณีที่ทางประเทศเขาไม่อนุญาตให้เข้าเมืองโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจเนี่ยจะด้วยเหตุผลเรื่องเอกสารไม่ครบหรือวัตถุประสงค์การเข้าประเทศนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการถูกเนรเทศออกจากประเทศนั้นนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในประเทศนะคะกรณีนี้เนี่ยสายการบินต้องเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินเรื่องออกตั๋วขากลับให้นะคะคำว่าเขาดำเนินการให้เนี่ยก็คือถ้าไปอ่านตามคู่มือของเขานะคะก็จะมีเขียนไว้8ข้อนะคะข้อ1ก็คือว่าสายการบินขาเข้าสุดท้ายเนี่ยที่ส่งผู้โดยสารเข้าประเทศแล้วถูกปฏิเสธนะคะต้องรับผิดชอบดำเนินการเรื่องออกตั๋วขากลับนะคะข้อ2ก็คือว่าสถานที่ปลายทางที่จะส่งกลับเนี่ยของตั๋วต้องระบุโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจรับผิดชอบนะคะในนี้ก็คือหมายถึงตม.นะคะส่วน3ก็คือกรณีที่ผู้โดยสารมีตั๋วขากลับเนี่ยก็สามารถใช้ตั๋วขากลับได้เลยนะคะหรือเรามีคูปองใช้แลกตั๋วได้ก็ให้ใช้ได้นะคะส่วนข้อ4ก็คือว่าถ้ามีตั๋วขากลับนะคะจะได้รับการยกเว้นในข้อจำกัดตามเงื่อนไขของตั๋วนะคะโดยตั๋วที่เขาออกนะก็จะต้องสลักหลังก็คือยกเว้นข้อจำกัดต่างๆเนี่ยแล้วก็ to INAD นะคะส่วนข้อ5ก็คือว่าในกรณีที่ไม่มีตั๋วขากลับล่ะนะคะก็ให้สายการบินเนี่ยเขารับผิดชอบออกตั๋วนะจนถึงประเทศปลายทางและจัดเก็บค่าโดยสารจากผู้ถูกปฏิเสธเข้าเมืองนะคะก็คือเราก็ต้องจ่ายเองนะคะส่วนข้อ6ก็คือว่ากรณีที่สายการบินเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเก็บค่าโดยสารจากผู้ถูกปฏิเสธเข้าเมืองได้เนี่ยสายการบินก็ยังต้องดำเนินการเรื่องออกตั๋วขากลับนะคะให้ผู้ปฏิเสธเข้าเมืองเนี่ยกลับไปถึงประเทศของตนนะส่วนค่าโดยสารเนี่ยก็ให้รับผิดชอบโดยสายการบินที่ร่วมส่งผู้ถูกปฏิเสธเข้าเมืองก็คือให้สายการบินร่วมกันรับผิดชอบนะคะข้อ7ก็คือว่ากรณีที่สายการบินขาเข้าเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกตั๋วให้ได้นะคะเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการกลับประเทศของผู้โดยสารนะคะก็คืออาจจะไหว้วานให้กับสายการบินอื่นเป็นคนรับผิดชอบส่งผู้โดยสารกลับนะคะและทีนี้คือเขาก็ต้องแจ้งสายการบินที่รับตั๋วต่อนะคะข้อ8ก็คือว่าบนตั๋วเครื่องบินน่ะมีโค้ด INAD นะคะก็ Inadmissible Passenger นะคะก็คือผู้โดยสารที่ไม่อนุญาตเข้าเมืองนั่นแหละนะคะสรุปแล้วนะคะหลักๆก็คือผู้โดยสารเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะคะถ้ามีตั๋วขากลับก็ใช้ตั๋วขากลับก่อนไม่มีตั๋วก็ซื้อตั๋วนะคะถ้าไม่มีเงินจ่ายก็คือสายการบินที่ส่ง
เราเข้าประเทศก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะร่วมกันทีนี้หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะโอเคจ้ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยก็ฝากข้อความได้นะคะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ